สวัสดีค่ะหมอกฤษฎากรเกษสันคำจาก AdLife นะคะวันนี้หมอจะมาพูดเรื่องทำอย่างไรให้มีสุขภาพดีและอายุยืนหรือที่เรียกว่า longevity ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่า longevity คืออะไร longevity ก็คือ healthy aging ค่ะคือการที่เรามีอายุมากขึ้นแต่ก็ยังมีสุขภาพที่ดีค่ะทำอย่างไรมาฟังกันค่ะอย่างแรกเลยคือการนอนค่ะสิ่งที่ไม่ควรทำในการนอนก็คือการนอนไม่ตรงเวลานอนดึกนอนไม่เพียงพอนะคะเราควรจะมีการนอนที่มีคุณภาพถ้าเรานอนแล้วตื่นมาตอนเช้าเรารู้สึกสดชื่นไม่อ่อนเพลียนั่นแปลว่ากลางคืนที่เรานอนเนี่ยมีคุณภาพนะคะซึ่งการนอนโดยเฉลี่ยเนี่ยเราควรจะนอนมาสัก 7-9 ชั่วโมงนะคะกลมๆก็8ชั่วโมงแล้วกันนะคะสามารถตื่นขึ้นมาปัสสาวะได้1ครั้งอันนี้ถือว่าเป็นปกตินอกจากนี้เราก็ควรจะนอนตรงเวลาทุกๆวันเช่นเข้านอนก่อน4 ทุ่มนะคะในทุกๆวันเพราะว่าการนอนเนี่ยเราถือว่าเราต้องฝึกไซเคิลการนอนของร่างกายให้มีการหลั่งของฮอร์โมนในแต่ละช่วงเวลาในทุกๆวันนะคะที่ต้องนอนก่อน4 ทุ่มเพราะว่าในช่วงที่เราหลับลึกจะเป็นช่วงตี 3เป็นช่วงลดฮอร์โมนเนี่ยหลั่งนะคะร่างกายเราจะได้มีการซ่อมแซมได้อย่างดีนะคะนอกจากนี้การนอนไม่ใช่แค่การพักแต่การนอนเนี่ยจะเป็นช่วงที่สมองเราเนี่ยมีการดีท็อกซ์ขับพิษเพราะฉะนั้นถ้าเรานอนหลับสนิทเนี่ยจะเป็นการป้องกันโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์พาร์กินสันได้อย่างดีค่ะรวมถึงระบบภูมิคุ้มกันเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะจะสังเกตได้จากคนที่นอนน้อยก็จะเริ่มป่วยบ่อยนั่นเองนอกจากนั้นการที่เรานอนน้อยเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนเราเสียสมดุลนั้นอาจจะมีเรื่องของอ้วนง่ายน้ำหนักตัวขึ้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีแบบหนึ่งนะคะถัดไปนอกจากการนอนก็คือเรื่องของอาหารนะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอาหารที่ไม่ดีก็คืออาหารหวานจัดมันจัดของทอดนะคะอาหารที่ดีก็คือตรงกันข้ามนะคะอาหารที่เรียกว่า low carb หวานน้อยมันน้อยเลี่ยงการทอดเนื้อสัตว์ติดมันต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะ processed food นะคะ processed food ก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งต่างๆมามากมายเช่นไส้กรอกเค้กอะไรต่างๆนะคะพยายามเลี่ยงอาหารที่ดีก็ควรเป็นอาหารที่มีกากใยสูง high fiber นะคะการทานอาหารที่หลากหลายมีผักหลากหลายชนิดก็จะช่วยให้เรามีสารอาหารที่เพียงพอป้องกันการขาดอาหารสารอาหารต่างๆนอกจากนี้การออกกำลังกายนะคะก็เป็นส่วนสำคัญมากๆควรจะออกกำลังกายที่เป็นแอโรบิกนะคะนี่เราทราบกันอยู่แล้วอย่างน้อย150 นาทีถึง300 นาทีต่อสัปดาห์นะคะรวมถึงเราก็ต้องมีการออกกำลังกายที่เป็นเหมือนเวทเทรนนิ่งนะคะรีสแตนอาจจะสักประมาณสัก2 ครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งการออกกำลังกายที่มีแรงต้านเนี่ยก็จะช่วยในการเสริมสร้างเรื่องของมวลกระดูกเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะกระดูกเราก็จะบางลงกล้ามเนื้อน้อยลงนะคะซึ่งพบว่าณปัจจุบันเนี่ยการออกกำลังกายไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องของรูปร่างคุมไขมันน้ำตาลเพราะว่ามีส่วนช่วยลดภาวะสมองเสื่อมเสริมการทำงานของสมองช่วยเพิ่มความจำค่ะเรื่องของภาวะความเครียดก็ไม่สามารถมองข้ามได้นะคะคือบางคนทำงานหนักเผชิญกับความเครียดในแต่ละวันจะทำให้มีความเครียดสะสมนะคะซึ่งเป็นภาวะที่ส่งผลร้ายกับร่างกายอย่างนึกไม่ถึงเช่นคนเครียดตลอดเวลาจะทำให้น้ำตาลสูงไขมันสูงดังนั้นเราควรจะมีเรียก stress management เช่นมีการฝึกนั่งสมาธิฝึกการหายใจนะคะหรือทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเช่นอาจจะมีการทำสวนฟังเพลงนะคะลดความเครียดข้อสุดท้ายคือเรื่องของสารพิษนะคะเช่น PM 2.5 อันนี้เราทราบนะคะก็จะพยายามป้องกันตัวเองนะคะใส่แมสอยู่ในสภาวะเครื่องกรองหลีกเลี่ยงการอยู่ในอากาศที่มีมลพิษสูงนะคะแต่สารพิษอีกอันนึงใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะที่นึกไม่ถึงก็คือแอลกอฮอล์ณปัจจุบันเราทราบว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับภาวะความเสี่ยงมะเร็งมากขึ้นถ้าจะมีความจำเป็นที่ต้องดื่มเนี่ยหมอแนะนำก็คือดื่มในปริมาณที่ไม่มากเกินไปไม่ถี่มากนักนะคะลดให้มากที่สุดสารพิษอีกอันหนึ่งก็คือการสูบบุหรี่ก็พยายามเลี่ยงเราไม่สูบเลี่ยงคนที่สูบนะคะการทานพวกผักหลากสีวิตามินเสริมบางชนิดก็จะช่วยตับในการทำงานดีท็อกซ์ให้ดีขึ้นนะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการสัมผัสสารพิษออกจากร่างกายเราได้ค่ะถ้าอยากทราบว่าเรามีสารพิษมากน้อยแค่ไหนปัจจุบันตรวจได้ขับได้ค่ะการตรวจสุขภาพนะคะหมอแนะนำว่าเราต้องตรวจสุขภาพที่ครอบคลุมปัจจัยเสี่ยงของเรานะคะปัจจัยเสี่ยงอย่างแรกคืออายุค่ะเช่นในผู้หญิงถ้าอายุ 40 ปีขึ้นไปก็ต้องเริ่มมีการตรวจแมมโมแกรมนะคะคัดกรองมะเร็งเต้านมในคนทั่วไปที่อายุเกิน 50 ปีก็ต้องคัดกรองเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่อันที่2คือประวัติครอบครัวนะคะเช่นสมมุติว่าเรามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเราคงต้องมุ่งเน้นตรวจคัดกรองในแต่ละท่านด้วยนะคะอย่างเช่นประวัติมะเร็งในครอบครัวใน first degree relative เช่นพ่อแม่หรือพี่น้องเราติดกันเนี่ยเขาเรียกว่า first degree relative พวกนี้จะมีกฎ10 ปีอยู่นะคะเช่นถ้าคุณแม่เรามีมะเร็งเต้านมที่คุณแม่ท่านอายุ 40 ปีแปลว่าเราต้องคัดกรองมะเร็งอายุ 30 ปีก่อนคุณแม่เรา10 ปีนะคะหรือคุณพ่อเราท่านมีมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่อายุ 50เราก็ไม่ใช่ว่าเราไปคัดกรองที่ 50 แบบประชากรทั่วไปเราต้องใช้กฎ10 ปีคือเราต้องคัดกรองที่อายุ 40อันที่3ต้องดูสภาวะของเราเองด้วยนะคะเช่นบางท่านเรารู้อยู่ว่าเราน้ำตาลสูงไขมันสูงหรือเรามีโรคอ้วนปัจจัยพวกนี้เป็นความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ
นะคะเพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพด้านหัวใจจะมาแค่ตรวจขึ้นไฟฟ้าหัวใจอาจจะไม่เพียงพออาจจะต้องมีคัดกรองอย่างอื่นด้วยเช่นวิ่งสายพานตรวจอัลตราซาวด์แคโรติดอาร์เทอรี่คือหลอดเลือดที่คอนะคะหรือทำ CT แคลเซียมสกอร์พวกนี้ตรวจคัดกรองให้มากขึ้นนะคะอันสุดท้ายนะคะตรวจปัจจัยเสี่ยงลึกถึงระดับยีนคือปัจจุบันเราสามารถตรวจความเสี่ยงการเกิดโรคได้ลึกถึงระดับยีนนะคะเช่นสมมติเราตรวจยีนคัดกรองแล้วเนี่ยในยีนเราขึ้นว่าเรามีความเสี่ยงมะเร็งปอดก็แปลว่าเราอาจจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องตรวจปอดด้วย CT สแกนแทนที่จะเป็นเอ็กซเรย์ปกตินะคะถึงจะเพียงพอปกติอายุ 20 นี่ความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะคะตรวจไขมันน้ำตาลปัสสาวะส่วนใหญ่เพียงพอค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่หมอเรียนคือต้องดูปัจจัยเสี่ยงเฉพาะบุคคลเช่นถ้าอายุ 20 แต่ว่ามีน้ำหนักตัวเกินหนักประมาณสัก100 กิโลนะคะวันนี้อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องภาวะไขมันพอกตับนะคะอาจจะต้องดูค่าตับร่วมด้วยหรือดูอัลตราซาวด์ตับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูเป็นรายๆไปการตรวจเยอะจะทำให้เราสามารถค้นหาโรคได้มากขึ้นนะคะถ้าเราไม่มีโรคการตรวจเยอะไม่ได้สร้างให้เราโรคมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพซ่อนเร้นอยู่การตรวจที่ละเอียดหรือมากพอจะทำให้เราพบปัญหาสุขภาพแต่เนิ่นๆค่ะซึ่งจะช่วยในการวางแผนป้องกันและทำให้เราสุขภาพดีขึ้นนะคะวิตามินเสริมหรืออาหารเสริมนะคะณปัจจุบันถือว่ามีความจำเป็นนะคะอย่างเช่นเราจะเคยได้ยินคำว่า RDA หรือ Recommended Daily Allowance นะคะนี่คือจะเป็นปริมาณวิตามินหรือแร่ธาตุที่แนะนำที่จะทานเสริมนะคะจากอาหารเพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพที่ดีณปัจจุบันเราทราบอยู่แล้วว่าค่อนข้างที่จะยากอาหารทั่วไปในปัจจุบันนะคะที่จะทานแล้วจะมีระดับวิตามินหรือแร่ธาตุต่างๆที่เพียงพอเพราะฉะนั้นณปัจจุบันถ้าถามว่าวิตามินหรือแร่ธาตุมีความจำเป็นไหมหมอเรียนว่ามีความจำเป็นค่ะวิตามินแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มที่ละลายได้ในน้ำนะคะที่เราก็รู้จักกันทั่วไปเนาะวิตามิน C วิตามิน B ซิงค์นะคะพวกนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะคะส่วนวิตามินที่ละลายได้ในไขมันเช่นวิตามิน A D E K พวกนี้เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันสามารถสะสมเป็นอันตรายได้ในปริมาณที่มากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงว่าการทานวิตามินทั่วไปจริงๆหมอเรียนว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าจะทานวิตามินในปริมาณสูงโดยเฉพาะวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะหมอแนะนำก็อาจจะมีการตรวจร่วมด้วยนะคะจะปลอดภัยที่สุดค่ะคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปอาจจะเริ่มพิจารณาเรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วนะคะแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดให้เพียงพอก็หมอแนะนำตรวจเลือดนะคะเราจะได้ทานในส่วนที่เราขาดแล้วก็ไม่ทานเยอะจนเกินนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการตรวจหาระดับสารอาหารหรือวิตามินและแร่ธาตุในเลือดนะคะซึ่งก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราขาดสารอาหารชิ้นไหนบ้างเช่นวิตามิน A C E Q10 ซิงค์แมกนีเซียมแคลเซียมต่างๆเราเพียงพอไหมซึ่งระดับสารอาหารที่ตรวจได้เนี่ยจะสะท้อนถึงลักษณะการทานอาหารของเราด้วยนะคะเช่นบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบทานผักผลไม้เลยวิตามินที่มาจากผักผลไม้เช่นวิตามิน C วิตามิน A เบต้าฟาแคโรทีนอาจจะต่ำซึ่งวิตามินกลุ่มนี้จะเป็นวิตามินที่เสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งถ้าเราปล่อยต่ำเป็นนานๆโดยไม่ทราบเนี่ยเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของป่วยบ่อยเป็นภูมิแพ้ซึ่งวิตามินหลายตัวเนี่ยถ้าเราทานเสริมจะทำให้มีระดับในร่างกายเนี่ยสูงเพียงพอที่จะป้องกันโรคนะคะตั้งแต่ป้องกันเรื่องของภูมิคุ้มกันบกพร่องภูมิคุ้มกันต่ำนะคะติดเชื้อง่ายรวมถึงตัววิตามินเองเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมก็จะช่วยเสริมกระดูกของเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะจริงค่ะนะคะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นโครงสร้างของสารอาหารนะคะเราคงไม่สามารถมีสุขภาพดีได้ถ้าเราขาดสารอาหารเพราะฉะนั้นการที่เรามีจุดที่เล็บนะคะหรือการที่เรามีจุดด่างจุดดาร์กสปอตที่ผิวพวกนี้เป็นสัญญาณทั้งหมดค่ะว่าเราสารอาหารไม่เพียงพอรวมถึงเรามีภาวะที่มีสารอนุมูลอิสระมากเกินไปสารอนุมูลอิสระคือสารที่ถ้าเยอะปุ๊บเซลล์เราก็จะถูกทำลายหรือเสื่อมเร็วขึ้นเรียกว่าเราแก่เร็วขึ้นนั่นเองนั้นสัญญาณจากภายนอกก็คือจริงๆถ้าเราสังเกตร่างกายเราดีๆเราก็จะเห็นสัญญาณของความเสื่อมของร่างกายเราได้เหมือนกันนะคะนี้เราก็มีวิตามินหรือสารอาหารหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับเล็บของเราจริงๆเล็บก็คือเป็นโครงสร้างอย่างหนึ่งผิวผมเล็บอาจจะเคยได้ยินนะคะเราสังเกตเห็นก็สังกะสีก็จะเป็นแร่ธาตุที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับเล็บนะคะเรียกว่าซิงค์แล้วกันเนาะแคลเซียมก็เช่นเดียวกันการที่เล็บมีจุดเนี่ยนะคะหรือมีคลื่นบางทีจะเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะขาดสารอาหารพวกนี้นะคะหมออาจจะแนะนำว่าเราปรับอาหารทานเพิ่มนะคะไม่จริงค่ะเพราะว่าภาวะพวกนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตามคำพูดเลยนะคะไขมันน้ำตาลเป็นสิ่งที่เราสามารถได้รับจากอาหารค่ะถ้าเรามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นทานอาหารหวานมันไม่ออกกำลังกายนอนดึกพวกนี้เป็นปัจจัยที่จะทำให้ไขมันและน้ำตาลในเลือดเราขึ้นสูงค่ะนั่นแปลว่าเราป้องกันได้ถ้าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ดีนะคะพ
พันธุกรรมนะคะหรือยีนของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะเช่นเราอาจจะมียีนเบาหวานยีนอะไรต่างๆที่ถ่ายทอดมาแต่อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ฟังแล้วเราสบายใจขึ้นคือยีนจะมีผลกับสุขภาพเราประมาณ 20-40% เท่านั้นไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมที่เราทำณปัจจุบันเนี่ยจะมีผลกับเรา 40-60% ทีเดียวเรียกว่าเราอาจจะมีพันธุกรรมส่งต่อมาก็จริงแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่จะดูแลสุขภาพนะคะเราก็สามารถมีสุขภาพที่ดีได้เพราะปัจจุบันเราทราบว่าพฤติกรรมนะคะเช่นการนอนออกกำลังกายอาหารการลดความเครียดสามารถปรับหรือรีโปรแกรมการทำงานของยีนได้นะคะที่เรียกว่า epigenetic คือสามารถทำให้ยีนดีเนี่ยแสดงออกหรือทำงานส่วนยีนไม่ดีเช่นยีนมะเร็งเนี่ยปิดการทำงานนะคะซึ่งสามารถตรวจได้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนั้นก็คือจะมีการดูแลสุขภาพทางการแพทย์เชิงป้องกันนะคะหรือการแพทย์ชะลอวัยซึ่งเป็นการตรวจค้นหาระดับสารอาหารฮอร์โมนหรือสารพิษต่างๆในเลือดรวมถึงประเมินการทำงานของยีนนะคะเพื่อมาออกแบบการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันให้ร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆค่ะนอกจากไลฟ์สไตล์ที่ดีการตรวจสุขภาพที่ควบคุมความเสี่ยงนะคะก็ต้องมีการดูแลการทำงานของร่างกายเรียกว่าฟังก์ชันของร่างกายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกันฮอร์โมนการเผาผลาญการทำงานของสมองต่างๆนะคะถ้าเราทำครบตามนี้นะคะก็จะทำให้เรามีความสุขอายุยืนโดยที่สุขภาพดีนะคะคำว่า longevity ก็คือการที่เรามีอายุยืนแบบ healthy ค่ะสุขภาพดีค่ะ